ตลอดระยะเวลาหลายพันปีที่ผ่านมาจีนได้ผ่านการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์ด้วยการย้ายเมืองหลวงมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนแต่ละเมืองที่ได้รับเลือกให้เป็นศูนย์กลางอำนาจล้วนมีความสำคัญทางเศรษฐกิจและวัฒนธรรมอย่างลึกซึ้งและทิ้งร่องรอยของอารยธรรมอันยิ่งใหญ่ไว้เบื้องหลังในคลิปนี้อัปเดตทูบจะพาทุกคนย้อนรอยอดีตสำรวจเมืองหลวงสำคัญในประวัติศาสตร์จีนตั้งแต่ยุคจักรพรรดิองค์แรกไปจนถึงเมืองหลวงในปัจจุบันพร้อมเปิดเผยเรื่องราวเบื้องหลังและความสำคัญของแต่ละเมืองที่หล่อหลอมให้จีนเป็นอย่างที่เห็นในทุกวันนี้ในยุคที่ความท้าทายของชีวิตไม่เคยหยุดนิ่งสมองของคุณยิ่งควรได้รับการดูแลเป็นพิเศษด้วยคุณประโยชน์จากโอเมก้า 3 Norway Ultra แอสตาแซนทีนจาก Clarity น้ำมันปลาที่ผสานเข้ากับแอสตาแซนทีนซึ่งมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระมากกว่าวิตามินซีถึง 6,000 เท่าเริ่มสร้างสุขภาพสมองให้แข็งแรงอย่างมีประสิทธิภาพไปพร้อมกับผมศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมของแบรนด์ที่ผมไว้ใจได้ที่ clarity.asia/abdulthai หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ 1. เสียนหยางในอดีตดินแดนลุ่มแม่น้ำเหลืองแบ่งออกเป็นแคว้นต่างๆโดยมีผู้นำที่เรียกว่าอ๋องปกครองจนกระทั่งเมื่อราว221ปีก่อนคริสตกาลอิงเจิ้งอ๋องแห่งแคว้นฉินสามารถพิชิตแคว้นอื่นๆและรวบรวมแผ่นดินจีนได้สำเร็จพระองค์ได้สถาปนาตนเป็นจักรพรรดิจินซีซึ่งเป็นจักรพรรดิองค์แรกในประวัติศาสตร์จีนและโปรดให้สร้างเมืองหลวงแห่งแรกขึ้นที่ริมแม่น้ำเว่ยคือเมืองเสียนหยางซึ่งตั้งอยู่ในมณฑลชาซีทางตะวันตกเฉียงเหนือของจีนอย่างไรก็ตามเมื่อราชวงศ์ฉินล่มสลายลงเมืองเสียนหยางก็ถูกทิ้งร้างเป็นเวลานานกว่า 2,000 ปีจนกระทั่งในปี 1987 ได้มีการค้นพบสุสานของจักรพรรดิจินซีที่เมืองซีอานภายในสุสานประกอบไปด้วยเมืองโบราณจำลองที่มาจากนครเสียนหยางรูปปั้นข้าราชบริพารและกองทัพทหารดินเผาตลอดจนอาวุธและรถม้าศึกนักประวัติศาสตร์เชื่อว่ารูปปั้นเหล่านี้เป็นตัวแทนของเหล่าข้าราชบริพารที่ร่วมเดินทางไปยังดินแดนปรโลกกับจักรพรรดิจินซี2. ฉางอันหลังสิ้นรัชสมัยของจักรพรรดิจินซีเกิดการแย่งชิงอำนาจขึ้นหนึ่งในขุนศึกที่มีชื่อเสียงคือหลิวปังอ๋องแห่งแคว้นฮั่นผู้สามารถเอาชนะเซี่ยงอีหรือชอปะอ๋องแห่งแคว้นชูได้สำเร็จเมื่อประมาณ200ปีก่อนคริสตกาลหลิวปังได้สถาปนาตนเป็นจักรพรรดิฮั่นเกาจูปฐมจักรพรรดิแห่งราชวงศ์ฮั่นและย้ายเมืองหลวงจากเสียนหยางมายังเมืองฉางอันซึ่งตั้งอยู่บริเวณใกล้เคียงกันคำว่าฉางอันมีความหมายว่าความสงบสุขชั่วนิรันดร์ในสมัยราชวงศ์สุยเมืองฉางอันได้เปลี่ยนชื่อเป็นต้าซิงก่อนจะเปลี่ยนกลับมาเป็นฉางอันอีกครั้งในสมัยราชวงศ์ถังเมืองฉางอันแห่งนี้ยังเป็นต้นแบบของเมืองเฮอันเคียวหรือเกียวโตในญี่ปุ่นและเมืองคยองจูเมืองหลวงแห่งอาณาจักรซินลาในเกาหลีใต้อีกทั้งยังเป็นเมืองปลายทางสำคัญของเส้นทางสายไหมอย่างไรก็ตามต่อมาในสมัยราชวงศ์หมิงเมืองฉางอันได้เปลี่ยนชื่อเป็นซีอานและยังคงใช้ชื่อนี้มาจนถึงปัจจุบัน3. ลั่วหยางเมื่อเวลาผ่านไปราชวงศ์ฮั่นเริ่มอ่อนแอลงทำให้ขุนนางกังฉินมีอำนาจมากจนสามารถปลดจักรพรรดิออกและสถาปนาตนเป็นจักรพรรดิแห่งราชวงศ์ซินจนกระทั่งในปีค.ศ. 23หลิวซิ่วทายาทของราชวงศ์ฮั่นได้ยึดอำนาจจากราชวงศ์ซินและสถาปนาตนเป็นจักรพรรดิฮั่นกวางอูแห่งราชวงศ์ฮั่นตะวันออกพระองค์ได้ย้ายเมืองหลวงจากฉางอันมายังเมืองลั่วหยางซึ่งตั้งอยู่ในมณฑลเหอหนานทางภาคตะวันออกของจีนด้วยเหตุนี้ราชวงศ์ฮั่นที่สถาปนาขึ้นใหม่จึงเป็นราชวงศ์ฮั่นตะวันออกส่วนราชวงศ์ฮั่นเดิมเป็นราชวงศ์ฮั่นตะวันตกเมืองลั่วหยางแม้จะมีขนาดเล็กกว่าฉางอันแต่ก็มีความหนาแน่นของประชากรมากกว่าในสมัยราชวงศ์ฮั่นตะวันออกจนถึงราชวงศ์ถังมีการย้ายเมืองหลวงสลับกันหลายครั้งระหว่างฉางอันและลั่วหยางจนมาถึงรัชสมัยของจักรพรรดินีบูเช็กเทียนซึ่งเมืองหลวงคือลั่วหยางพระนางทรงศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างมากทำให้เมืองลั่วหยางเต็มไปด้วยสิ่งก่อสร้างทางพุทธศาสนาได้แก่ถ้ำหลงเหมินกลุ่มถ้ำบนหน้าผาที่เต็มไปด้วยรูปสลักพระพุทธรูปรวมถึงรูปสลักของจักรพรรดิทุกพระองค์ตั้งแต่สมัยราชวงศ์เว่ยจนถึงจักรพรรดินีบูเช็กเทียนและวัดม้าขาวซึ่งเป็นวัดพุทธศูนย์กลางพระพุทธศาสนาในแผ่นดินจีน 4. ซุยชางในรัชสมัยของจักรพรรดิฮั่นเซียนตี้หรือที่รู้จักกันในชื่อพระเจ้าเฮียนเต้บ้านเมืองเกิดความระสำระสายจักรพรรดิมีฐานะเป็นเพียงหุ่นเชิดและยังคงประทับอยู่ที่เมืองลั่วหยางส่วนอำนาจที่แท้จริงอยู่ที่ขุนศึกแผ่นดินจีนถูกแบ่งออกเป็น3แคว้นใหญ่ยุคนี้จึงเรียกว่า3ก๊ก
หนึ่งในนั้นคือแคว้นเว่ยหรือวุยก๊กซึ่งมีเมืองหลวงคือเมืองสวีชางตั้งอยู่ในมณฑลเหอหนานเช่นเดียวกับเมืองลั่วหยางผู้นำแคว้นเว่ยคือชาวเซาหรือโจโฉอัครมหาเสนาบดีแห่งราชวงศ์ฮั่นตะวันออกเมืองสวีชางได้รับฉายาว่านครหลวงแห่งบุปผาเนื่องจากเขตหยานหลิงในเมืองนี้เต็มไปด้วยต้นไม้และดอกไม้นานาพันธุ์นับเป็นจุดปลูกและศูนย์กลางการค้าต้นไม้และดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศจีน 5. เฉิงตูแคว้นฉู่หรือจกก๊กเป็นอีกแคว้นหนึ่งที่มีความสำคัญในยุคสามก๊กโดยมีผู้นำแคว้นคือหลิวเป่ยผู้สืบเชื้อสายมาจากราชวงศ์ฮั่นโดยมีเมืองเฉิงตูเป็นเมืองหลวงซึ่งปัจจุบันอยู่ในมณฑลเสฉวนเฉิงตูเป็นเมืองที่งดงามด้วยธรรมชาติทั้งภูเขา4ดารุณีซึ่งประกอบไปด้วยภูเขาสูง4ลูกที่ปกคลุมด้วยหิมะตลอดทั้งปีทะเลสาบเต๋อซีทะเลสาบสีเขียวใสสะอาดที่แวดล้อมด้วยทิวทัศน์อันงดงามและจิ๋วจ้ายโกอุทยานแห่งชาติของจีนที่งดงามราวกับสวรรค์บนดินนอกจากนี้มณฑลเสฉวนยังเป็นต้นกำเนิดของพริกไทยเสฉวนซึ่งเป็นส่วนผสมสำคัญในอาหารเสฉวนทำให้มีรสชาติเผ็ดร้อนอันเป็นเอกลักษณ์ 6. เจี้ยนคังนอกจากแคว้นเว่ยและแคว้นฉู่แล้วในยุคสามก๊กก็ยังมีอีกแคว้นคือแคว้นอูหรือง่อก๊กโดยมีผู้นำแคว้นคือซุนฉวนหรือที่รู้จักกันในชื่อซุนกวนเมืองหลวงของแคว้นอูคือเจียนเย่จนกระทั่งซือมาเหยียนหรือซูมาเอียนได้พิชิตแคว้นฉู่แคว้นอูและแคว้นเว่ยได้สำเร็จและสถาปนาตนเป็นจักรพรรดิจิ้นอู่ตี้แห่งราชวงศ์จิ้นจึงเป็นยุคสิ้นสุดของยุคสามก๊กจักรพรรดิจิ้นอู่ตี้ส่งย้ายเมืองหลวงจากลั่วหยางไปยังฉางอันและย้ายจากฉางอันมาที่เจี้ยนเย่ซึ่งได้เปลี่ยนชื่อเมืองจากเจี้ยนเย่เป็นเจี้ยนคังต่อมาในยุคราชวงศ์ซุยและราชวงศ์ถังมีการย้ายเมืองหลวงสลับกันระหว่างฉางอันและลั่วหยางส่วนเมืองเจี้ยนคังปัจจุบันอยู่ในเมืองหนานจิงมณฑลเจียงซู 7. หนานจิงหลังจากการล่มสลายของราชวงศ์ถังแผ่นดินจีนแตกแยกออกเป็นหลายสิบแคว้นหนึ่งในนั้นคือแคว้นอูซึ่งเคยเป็นหนึ่งในแคว้นสำคัญของยุคสามก๊กผู้นำแห่งแคว้นอูได้สถาปนาเมืองหนานจิงให้เป็นเมืองหลวงของแคว้นหนานจิงตั้งอยู่ในมณฑลเจียงซูเช่นเดียวกับเมืองเจี้ยนคังจนกระทั่งปี 960 เจ้าขวงอินแม่ทัพแห่งอาณาจักรของราชวงศ์โฮโจได้โค่นล้มราชวงศ์โฮโจและสถาปนาตนเป็นจักรพรรดิซ่งไทจูจึงเป็นจุดเริ่มต้นของราชวงศ์ซ่งพระองค์ยังได้พิชิตแคว้นอื่นๆและรวมแผ่นดินได้ในที่สุดเมืองหนานจิงกลายเป็นศูนย์กลางทางการทหารส่วนเมืองหลวงในยุคนี้คือเมืองไคฟงซึ่งอยู่ในมณฑลเหอหนานหากแต่ช่วงปลายราชวงศ์ซ่งแผ่นดินจีนถูกพิชิตโดยกองทัพมองโกชาวฮั่นตกอยู่ภายใต้การปกครองของชาวมองโกมานานเกือบ100 ปีจนกระทั่งจูหยวนจางได้ขับไล่กองทัพมองโกจนสำเร็จในปี 1328 และสถาปนาตนเป็นจักรพรรดิหงอู่แห่งราชวงศ์หมิงพระองค์ได้ย้ายเมืองหลวงจากต้าตูหรือปักกิ่งมาที่หนานจิงเนื่องจากหนานจิงเป็นเมืองโบราณที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานและเคยเป็นเมืองหลวงมาหลายราชวงศ์จึงมีฉายาว่าเมืองหลวง10แผ่นดิน 8. ปักกิ่งช่วงปลายราชวงศ์ซ่งราชสำนักจีนอ่อนแอลงและถูกรุกรานจากชนเผ่านอกกำแพงบ่อยครั้งกุบไลข่านผู้นำแห่งจักรวรรดิมองโกได้นำกองทัพเข้าพิชิตแผ่นดินจีนในปี 1271 และสถาปนาตนเป็นจักรพรรดิแห่งราชวงศ์หยวนกุบไลข่านได้ย้ายเมืองหลวงจากหนานจิงมาที่เมืองต้าตูซึ่งอยู่ทางทิศเหนือของจีนและในสมัยจักรพรรดิหยงเล่อแห่งราชวงศ์หมิงซึ่งเป็นโอรสของจักรพรรดิหงอู่ก็ได้ย้ายเมืองหลวงจากหนานจิงกลับมาที่ต้าตูซึ่งต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นปักกิ่งปักกิ่งจึงกลายเป็นเมืองหลวงของจีนนับแต่นั้นมาจนถึงปัจจุบันที่นี่นั้นเต็มไปด้วยสถานที่สำคัญมากมายได้แก่จัตุรัสเทียนอันเหมินซึ่งตั้งอยู่ใจกลางเมืองปักกิ่งพระราชวังต้องห้ามพระราชวังหลวงในสมัยราชวงศ์หมิงและราชวงศ์ชิงและหอสักการะฟ้าเทียนฐานหอสำหรับทำพิธีบวงสรวงฟ้าดิน